ทีนี้เราก็มาศึกษาคุณสมบัติของลำดับกันนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีลิมิตของf(x) นะครับเมื่อ x เข้าใกล้ infinity เนี่ยมีค่าเท่ากับ l แล้วก็ฟังก์ชัน f ตัวตรงนี้นะฮะ fn เท่ากับ an นะครับทุกๆ n ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับเราจะได้ว่าลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะมีค่าเท่ากับ l ด้วยเช่นเดียวกันนะครับความหมายง่ายๆครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีลำดับนะฮะแล้วเราลากเส้นต่อจุดนะครับของไอ้เจ้าลำดับตรงนี้ขึ้นมานะฮะทำให้เราได้กลายเป็นฟังก์ชันที่มันมีความต่อเนื่องนั่นเองนะฮะแล้วเราหาลิมิตของฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องตรงนี้นะครับได้มีค่าเท่ากับ l ดังนั้นลิมิตของลำดับอันนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ l ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคุณสมบัติถัดมานะครับถ้าเกิดว่าเรามีลำดับอีก2ตัวนะครับก็คือลำดับ an กับ bn นะครับแล้วลำดับ2ตัวนี้เป็นลำดับที่ลู่เข้านะครับ c เป็นค่าคงที่นะครับลำดับบวกกันสามารถกระจายลิมิตได้ลำดับลบกันสามารถกระจายลิมิตได้นะครับแล้วก็ถ้ามี c คูณอยู่นะครับดึง c ออกมาข้างหน้าได้นะฮะสามารถกระจายคูณกับหารได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสามารถกระจายเข้าไปที่เลขยกกำลังได้นะครับถัดมานะครับก็จะเป็น Squeeze Theorem นะครับสำหรับลำดับก็ถ้าเรามีลำดับ an น้อยกว่า bn แล้วก็น้อยกว่า cn นะครับเมื่อ n เนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับ n 0นะฮะแล้วก็ลิมิตของลำดับตัวหัวกับลำดับตัวท้ายตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากันซึ่งมีค่าเท่ากับ l ทำให้เราได้ว่าไอ้เจ้าลิมิตของลำดับตัวตรงกลางตรงนี้นะฮะก็จะมีค่าเท่ากับ l เช่นเดียวกันนั่นเองนะฮะลักษณะตัวอย่างก็เป็นอย่างตามรูปนะครับ A คือเป็นสีน้ำเงินนะครับ B แกว่งอยู่นะครับอยู่ตรงกลางระหว่างสีน้ำเงินกับสีเหลืองซึ่งสีเหลืองก็คือเป็นลำดับ Cn นั่นเองนะฮะแล้วก็ลำดับ an กับ cn นะครับมันจะบีบเข้าหาแนวตรงกลางตรงนี้นะครับดังนั้นไอ้เจ้าลำดับ bn ตรงนี้ซึ่งอยู่ระหว่างไอ้เจ้าจุดสีน้ำเงินกับสีเหลืองตลอดเวลานะครับทำให้เราได้ว่าไอ้เจ้าลิมิตของ bn ตรงนี้นะครับก็จะต้องมีค่าเท่ากับ l เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันถูกบีบแล้วก็ลู่เข้าหาค่า l นะครับแล้วก็อันถัดมานะครับลิมิตของ absolute ของ an นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ถ้าลิมิตของไอ้เจ้าตัวนี้นะครับมีค่าเท่ากับ0เราก็เลยจะได้ว่าลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะมีค่าเท่ากับ0เช่นเดียวกันนะฮะไอ้เจ้าตัวตรงนี้นะครับทฤษฎีตรงนี้ได้มาจาก Squeeze Theorem นะครับถ้าถามว่าได้มาได้ยังไงก็คือเขาเขียนไอ้เจ้าสมการนะครับออกมากลายเป็นลำดับ an นะครับจะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ absolute ของลำดับ an แล้วก็มีค่าน้อยกว่าลบของ absolute ของ an นั่นเองนะฮะซึ่งเขาบอกว่าลิมิตของ absolute an เนี่ยนะฮะมีค่าเท่ากับ0ดังนั้นลิมิตตรงนี้เป็น0ลิมิตตัวตรงนี้ก็0เหมือนกันนะครับทำให้เราได้ว่าลิมิตของตัวตรงกลางก็ต้องเป็น0เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกคุณสมบัติหนึ่งนะครับที่ดูดมาจากเรื่องของลิมิตนะครับก็คือถ้าเกิดว่าลิมิตของ an นะครับเมื่อ n เข้าใกล้ infinity มีค่าเท่ากับ l แล้วก็ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องที่ l นะครับดังนั้นเราสามารถกระจายลิมิตผ่านฟังก์ชันที่ต่อเนื่องเข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของลิมิตยังคงเหมือนเดิมนะครับก็คือว่าลิมิตยังคงสามารถกระจายผ่านฟังก์ชันที่มีความต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับ